นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการreaction ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะฮะ EP ที่10มา EP นี้มันเข้าห้องศิลปะทุกคนเขาเตือนเวลาว่า EP นี้เราต้องแบบว่าเตรียมเลือดนะครับผมเตรียมยาดมทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์ครบรอดูเลยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นขอบคุณก่อนทางมันดีเวิร์กนะครับหรือวันดีนั่นเองแล้วก็ไอชีอีที่อันนี้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอ EP ที่10ครับไปเลยเรื่องที่เขาบอกกันเรื่องเหมืองนี่เรื่องจริงใช่ไหมมีคนตายเพราะอาสวะเทวาทินจริงๆหรอก ระหม่อมได้รับคำสั่งจากองค์เจ้ามหาชีวิต มันคงคิดว่ามีอำนาจล้นมือจะทำอะไรก็ได้ หลานอยากไปศึกษาเรื่องการทำเหมืองที่อาสวะเทวาทินพะยะค่ะ ออกไปปู่ไม่อยากเห็นหน้าเจ้าแล้วต่อ พ่อจะกลับอัศวะเทวาทิตแล้วเลขไม่นานก็จะมีงานใหญ่นะ งั้นครั้งเนี้ยเราไปสร้างความทรงจำใหม่ๆที่นั่นด้วยกันนะ คุณเป็นใครมาช่วยผมไว้ทำไม ผมเวทิตครับเพื่อนชลัน อุ้ยสวัสดีวัดเชนทำไมทุกบ้านทุกเมืองพ่อต้องยืนต้อนรับทุกเมือง นี่ก็เป็นพ่อแท้ๆเนาะไม่ต้องไปยืนต้อนรับใครก็ได้ พ่อดีใจที่ลูกมาถึงนี่นะหวังอัศวะเทวาทินยินดีต้อนรับนะลูก ลูกก็ดีใจที่ได้มาเช่นกันพะยะค่ะ นี่เดินทางมาคงจะเหนื่อยและหิวกันแล้ว ไปที่ห้องอาหารกันเถอะ พะยะค่ะ มานั่งด้วยกันสิชลัน พ่อรู้พ่อเห็นพ่อสัมผัสได้ ฉันชอบความจมูกบานของชาคียังไม่เคยโดนเชิญมากินด้วยกันเลยอ่ะ มันน่ากินมากสปาเกตตี้เขียวหวานไหมเนี่ย ทานเยอะๆนะลูก ต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกพ่อได้ พะยะค่ะ ดูเป็นแกงไทย ลองดู หรือสปาเกตตี้พะแนง ข้างในสปาเกตตี้นี้เหมือน ถ้าท่านนายเคยสอนให้พ่อทำ นี่เสด็จพ่อทำเองเลยเดี๋ยวพะยะค่ะ พ่อคิดว่าพ่อทำรสชาติที่ลูกคุ้นเคยเนี่ยลูกจะสบายใจกว่า
ขอพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกมาเยือนเมืองอสวเทวาทิน ต่อไปลูกต้องมาปกครองที่นี่ คุยเรื่องเหมืองแน่เลย ถ้าลูกมีเรื่องอยากถาม จะเป็นการรบกวนเสด็จพ่อหรือไม่พระยาค่ะ ว่าไปสิ เมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ขโมยทองจากเหมืองไปขาย แต่ที่ทำไปก็เพราะอยากจะนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วย เสด็จพ่อได้เห็นข่าวนี้บ้างหรือไม่พะยะค่ะ พ่อได้เห็นข่าวนั้นแล้ว เรื่องมลพิษที่ทำให้คนงานในเหมืองป่วยนี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่พะยะค่ะ เรื่องนั้นเนี่ยพ่อกำลังหาคำตอบอยู่ แต่ลูกไม่ต้องห่วงนะ ปล่อยให้พ่อจัดการเองเถอะและส่วนวันนี้เนี่ย ลูกก็ไปเที่ยวงานแห่โคมไฟของเมืองอสวเทวาทินให้สบายใจ ให้ฉลันพาไป นึกถึงปลาพันเซล ถึงแล้วพี่ค่ะ เชิญเสด็จกระหม่อม โอ้โห เกินเรื่องเกินราว นอนซบกันมาตลอดทาง ชาครีเธอไม่ฮอปไหวเหรอเนี่ย ตลอดเวลาขับรถเนี่ยมองกระจกหลังเขาแบบ อ๋อ ฟิลลิ่งเหมือนแบบพวกแบบคอยอัน ที่เวียดนามอย่างนี้ ขบวนแห่จะเริ่มมากี่โมงนะครับ น่าจะอีกครึ่งชั่วโมง ทำไมเขาต้องแห่โคมไฟด้วยล่ะพี่นัน จัดซะใหญ่ใช่ไหมฉากเนี่ย เพราะว่าคนสมัยก่อนทำงานในเหมืองเป็นหลัก เลิกงานก็ค่ำบางทีก็ถึงเช้า ทางกลับบ้านก็คงเปลี่ยวทำให้ชาวบ้านบางคนกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ยังดีที่มีแสงของดวงดาวนำทาง ชาวบ้านเลยให้โคมไฟเป็นสัญลักษณ์ แทนการขอบคุณแสงสว่างของดวงดาว และเป็นการขอพรให้การขุดเหมืองประสบความสำเร็จ ก็เลยเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาใช่ไหม จะมีอะไรบ้างไหมเนี่ยที่นินถามแล้วพี่นันตอบไม่ได้เนี่ย พี่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกครับ ไม่จริง นินถามอะไรพี่นันก็ตอบได้หมด ถ้าเป็นเรื่องที่พี่ไม่ถนัดพี่ก็คงตอบคำถามนี้ไม่ได้ แปลว่าคงไม่มีอะไรที่พี่รันตอบนินไม่ได้ เพราะพี่ถนัดทุกอย่างเลย เสียงอ้อนมากอ่ะ เสียงอ้อนคุณรันมาก เราไปซื้อกันสักอันไหมชาครี ไปซื้อโคมไฟกัน พี่ค่ะ ไม่ได้นี่ที่สาธารณะ ได้เวลาอังดื้อคัมแบ็กแล้ว อังดื้อดื้อ ชาคีเตือนหน่อยก็ดีนะ คุณชายเริ่มเกินเรื่องเกินราวละ ไม่จับก็ได้ อัง ของชาคี อุ๊ยท่านชายคณิน ผมเอาอันหนึ่งครับ อ๋อได้ค่ะ ครับนี่ครับ ขอบคุณนะหนุ่ม ได้ ปีนี้ขายไม่ค่อยดีเลยอ่ะ คนมาเที่ยวน้อยเขาบอกว่าเป็นเพราะว่ามีข่าวเรื่องฝุ่นเหมืองน่ะ คนก็เลยไม่กล้ามาเที่ยวกัน กลัวจะเจ็บป่วย แต่ว่าฝุ่นมันก็เยอะจริง ๆ นั่นแหละ ในเมืองเนี่ย
อากาศก็ไม่ค่อยดีเลยพ่อหนุ่มโทษทีนะ ครับ ป้าก็พูดไปเรื่อยตามภาษาคนแก่น่ะ เที่ยวให้สนุกนะหนุ่ม เที่ยวให้สนุกนะเพคะท่านชาย อุ๊ย คุณพ่อ คิดถึงเนาะ เห็นปะ เป็นอะไรหรือเปล่า คณินเห็นอะไร ครับ พ่อ นั่นพ่อทัศนัยนี่ เรารีบไปกันเถอะครับเล่นพี่ลานปล่อย นินจะไปดูว่าใช่พ่อจริงๆหรือเปล่า นินตรงนี้คนเยอะมากมันจะไม่ใช่ก็ได้ ก็ถ้าไม่ใช่จะได้รู้ไง ปล่อยนินนินขอบคุณครับนินอุ้ยเป็นไรไหมขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ อย่าจัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศอย่าจัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศอย่าจัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศจัดการปัญหาเรื่องฝุ่น ประท้วงก็ประท้วงไปไป จัดการปัญหาเรื่องฝุ่นจัดการปัญหาเรื่องฝุ่นจัดการปัญหาเรื่องฝุ่น ทำไมประเทศไทยไม่เห็นมีประท้วงอะไรแบบนี้บ้างเลยอ่ะ ฝุ่นก็เยอะมากเหมือนกัน จัดการปัญหาเรื่องฝุ่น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  ผู้มีอำนาจต้องจัดการปัญหาของเมือง ถ้าพวกเราประท้วงหยุดงานเอมมารีจะอยู่ได้ไหม ในวันนี้ พวกเรามาทำให้เสียงของพวกเรา ส่งไปถึงพวกขโมยกันเถอะ เริ่มยิ่งใหญ่ละ เริ่มใหญ่โตละ เรามาเพื่อรับฟังปัญหา และข้อเรียกร้องทุกอย่าง พวกเราเรียกร้องสิทธิ์กันมานานแค่ไหน ท่านจะบอกว่าไม่รู้เรื่องที่พวกเราต้องตายกันเลยหรือพะยะค่ะจริง Hard to see the road ahead through the quiet train. โคตรเหมือนเพลงของอากาธาฮักเนสเลยอะเอาจริงๆนะ คนแต่งเพลงอะไม่รู้ว่าแบบเอาทำนองอากาธามาหรือเปล่า โคตรเหมือนเอาจริง เราส่งคนมาตรวจสอบแล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ไอ้พวกนี้แค่ตัวอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ๆ เนี่ยเปิดทำนองมานี่ใช่เลยเหมือนเพลงอากาธามากเนี่ย Whisper in the Wind ใช่เลย เล่าให้เราฟังว่าสาเหตุเกิดจากอะไรอำนาจล้นฟ้า จัดการไม่ได้ก็ออกไป แรงมาก เฮ้ย อย่ามาขวางทางกันสิวะขบวนแห่โคมไฟเขากำลังจะมา ลุงไม่เห็นปัญหาได้ไงวะ ดีแต่เรียกร้องความสนใจ ออกไปพ้นมาเลยเฮ้ย พวกเรา ออกมาไล่มัน ให้มันรู้ว่า ประเพณีเราเนี่ยสำคัญแค่ไหน เพราะว่าประชาชนก็อยากจะขายของ พวกเราจะใช้กำลัง พวกเราอยากใช้กำลังพวกมีอำนาจจะแจกประชาชนไปใจเย็นนะครับคุณลุง เฮ้ย ไม่
เรื่องพ่อนี่ต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อยังอยู่ แต่ตอนนี้นินจะไปช่วยประชาชน สถานการณ์น่าจะบานปลายถึงกระเด็นก่อนพี่ค่ะเชิญเลยค่ะ นินมันจะโอเค ชื่อนิน ไงอ่ะเฮ้ยลุงโตมาแบบไหนวะนี่ทำพฤติกรรมแบบเนี้ยท่านชายเราเห็นปัญหาแล้ว ตอนนี้เราคิดว่าในภาวะฉุกเฉินแบบนี้คงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เราจะส่งหน้ากาก N95 และเครื่องฟอกอากาศให้กับคนในเหมือง และหลังจากนั้นเราจะคอยเฝ้าติดตามสถานการณ์ และจัดการปัญหามลภาวะ เราจะหาทางช่วยให้ได้ ว่าจะลดค่าฝุ่นอย่างไรได้บ้าง เราขอร้อง ช่วยหลีกทางขบวนแห่โคมไฟได้ไหม เราจะช่วยพวกคุณจริงๆ เราสัญญา แล้วพวกเราจะเชื่อใจท่านได้ยังไง จริงด้วยแล้วพวกเราจะเชื่อได้ยังไง ว่าที่ท่านทำอ่ะไม่ใช่เพื่อสร้างภาพเชื่อใจเรา เราจะช่วยทุกฝ่าย สิ่งที่พวกคุณเรียกร้องมันสำคัญ เราสัญญาว่าเราจะช่วยแก้ไข แต่การแห่โคมไฟในปัจจุบันไม่ได้ส่งผลต่อมลพิษ และตอนนี้คนที่เขามาแห่ก็มีประเพณีที่ต้องรักษา พูดได้ดีมาก เพราะฉะนั้น ช่วยหลีกทางให้พวกเขาหน่อยนะครับ Keep your eyes open wide. ว่าร้องเพลงได้ด้วยเว้ย Breathe, don't walk away from silent cries. Each heart longs to leave. แต่ชาวร้องประโยชน์ที่ให้เปิดทางไว้นะ Whispers in the mist, always echo, never quit. We rise inside the mist. They don't see, but we persist. Whispers in the mist, always echo, never quit. Even shadows can resist. Hear whispers in the mist. เมื่อคืนนี้ค่ะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบนะคะที่จัตุรัสเมืองอัศวเทวาทินค่ะมีกลุ่มผู้ประท้วงนะคะขอความเป็นธรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะเข้ามาดักหน้าขบวนแห่โคมไฟทำให้เกิดเหตุปะทะกันนะคะตอนนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่ว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยกว่า20รายค่ะและเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะจบลงที่ท่านชายคณินค่ะทายาทของตระกูลอัศวเทวาทินมาช่วยยุติเรื่องราวมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าท่านชายคณินค่ะคือสัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงและเป็นความหวังใหม่ของประชาชนค่ะเป็นไงลูก เสด็จพ่อเลยต้องกลับมากับลูกด้วยเลย เพราะความปลอดภัยของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พ่อใจลูกเรื่องปัญหาที่เมืองนะพ่อเองก็จัดการเรื่องนี้อยู่ แต่สุดท้ายแล้วพ่อก็ไม่ได้มีอำนาจอย่างที่เคยคิดว่ามีเราอยากปรึกษาเรื่องเมืองกับเสด็จพ่อ ขออภัยฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่ารอให้เจ้ามหาชีวิตแข็งแรงก่อนจะดีกว่าพะยะค่ะ พ่อถูกปิดหูปิดตามาทั้งชีวิต เราเองก็อยากจะพักสักหน่อย เชื่อทุกคำที่เสด็จปู่พูด โดยไม่เคยมองความจริงเลย
ถ้าไม่อยากเห็นเอมารีต้องเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจทำตามที่เราบอก พ่อไม่เคยจัดการอะไรด้วยตัวเอง ปัญหาจึงได้ลุกลามมาจนถึงวันนี้ อำนาจล้นฟ้า จัดการไม่ได้ก็ออกไป คุณพ่ออยากจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนแต่ในวันนี้อำนาจทั้งหมดได้อยู่ในมือเสด็จปู่หลายๆอย่างอาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ แสดงว่าถ้าเสด็จพ่อมีอำนาจมากกว่านี้ เรื่องทุกอย่างมันจะง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นใช่ไหมพี่คะ ก็คือนำมาสู่การแข่งขันต่อ ให้พ่อได้ชนะเป็น ถ้าก ลูก ษัตริ อยาก ย์ เปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งชนะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศนี้ได้ ลูกจะตั้งใจเอาชนะการแข่งครั้งนี้ให้ได้เสด็จพ่อ หลานไม่ควรทำอย่างนี้ หลานเพียงช่วยแบ่งเบางานของเสด็จปู่ เหตุใดจึงไม่ควรพี่ค่ะ ปู่จะจัดการเอง หลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง หน้าที่ของหลานมีอยู่อย่างเดียวคือเตรียมการแข่งขันเท่านั้นเอง พี่ค่ะ หลานจะเอาชนะการแข่งให้ได้ จะได้มีอำนาจสร้างความเปลี่ยนแปลงสักที หากเสด็จปู่ไม่คิดจะทำอะไรเลย หลานจะรอวันที่หลานขึ้นมาทำแทนเองพี่ค่ะ พูดอะมันพูดได้ รู้วิธีแก้ปัญหาเหรอคิดว่าทำตามคนงานแล้วจบเหรอการเปลี่ยนแปลงนั้นมันต้องใช้เวลา การเปลี่ยนแปลงต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ค่ะ ถ้ามัวแต่รอให้รู้ทุกเรื่องก็ไม่ต้องลงมือทำอะไรกันพอดี หากไม่มีอะไรแล้ว หลานทูลลา เรื่องของ generation Gen Z แก้ปัญหาเป็นเปราะๆ learning by doing ตอน เจน นี้ ข้าง ผู้ บ ท น หาร ต้อง เริ่ม ให้ ออกตาม รู้ หา ทุกอย่าง คุณ ก่อน แล้ว ถึงจะแก้ได้ อันนี้คือการตีกันของการเมืองทุกประเทศนะฮะ รวมถึงการเมืองประเทศเราด้วย ระหว่างหัวอำนาจเก่าและอำนาจ ผม ให ค ม่ งต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ คุณคิดว่า ท่านชายคณินเห็นคุณหรือเปล่า เห็น แล้วคุณจะเอาไงต่อครับ ก็คงต้องซ่อนตัวก่อน ผมอยากให้คณินโฟกัสกับเรื่องการแข่งขัน ไม่อยากให้เขาต้องมาเสียสมาธิกับเรื่องผม คุณนี่คนดีจริงๆเลยนะครับ ช่วยชีวิตหลานของเจ้ามาหาชีวิตไว้แท้ๆแต่ต้องโดนสั่งให้ซ่อนตัวทำเหมือนคนที่ตายไปแล้ว คือแบบนี้มันกะเอาให้ตายกันจริงๆแน่ ผมเข้าใจเหตุผลของเจ้ามหาชีวิตนะ คณินต้องปรับตัวเข้ากับเอมิลี แล้วก็ต้องเข้าแข่งขัน ผมไม่อยากให้มาเสียสมาธิกับเรื่องผม คนรุ่นคุณนี่เก่งนะครับ คือเข้าใจไปหมดซะทุกอย่างเลยอะแต่ว่า ถ้าเป็นผมนะ ผมแชร์ไปแล้ว คุณเคยตกปลาไหม ถ้าปลามันตัวใหญ่กว่าแรงเบ็ด คุณจะดึงมันขึ้นมาได้ไหม หรือมันจะกระชากคุณลงไปในน้ำ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับ ถ้าจำเป็นจริงๆอะให้ตายยังไง ผมก็จะดึงมันขึ้นมาให้ได้เลย แล้วถ้ามันเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในทะเลอะ อืม ใหญ่จนมันกินปลาตัวเล็ก ตัวไหนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกตัว คุณจะเอาชนะมันได้เหรอ ก็ถ้าปลาเล็กทุกตัวร่วมมือกันนะครับ ไม่ยอมให้มันกิน ต่อให้มันตัวใหญ่แค่ไหนก็ตาม สักวันมันก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ นั่งแล้วก่อนสิ
เจ้าคงจะรู้นะว่าทัตนายมาที่เอมิลีเราให้คนไปควบคุมละแต่ทัตนายหนีไปได้ ปู่ต้องสั่งเจ้าใช่ไหมถึงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทัตนาย กระหม่อมเกรงว่า กระหม่อมคงปกปิดเรื่องคุณทัตนายจากท่านชายไม่ได้ แต่กระหม่อมสัญญา ท่านชายคณินจะได้เจอคุณทัตนายในเวลาที่เหมาะสมพะยะค่ะ ที่ผ่านมาปู่ยอมเจ้ามาโดยตลอด ไม่เคยถือโทษโกรธเลยเพราะว่าเจ้าเป็นหลาน แต่ครั้งนี้ในนามของเจ้ามหาชีวิตข้าขอสั่งให้เจ้าเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทัตนายเด็ดขาด พะยะค่ะ ฝ่าบาท ทำไมพี่ไม่บอกนิมว่าเจอพ่อแล้ว เป็นคำสั่งเหรอครับ เสด็จปู่ใช่ไหม นินรู้ว่าถ้านินอยากเจอพ่อตอนเนี้ยอาจจะทำให้เขาไม่ปลอดภัย แต่พี่ช่วยบอกให้นินสบายใจหน่อยได้ไหมว่าพ่อยังสบายดีอยู่ เวทิตช่วยดูแลทัตนายอยู่ นินสบายใจได้เลย นี่ถือว่าปฏิเสธคำสั่งปู่นะเพราะปู่บอกห้ามยุ่งดึกกอดสักหนึ่งทีให้ความอบอุ่นจะได้สบายใจได้คุณนะครับนินเชื่อใจพี่รันนะ การแข่งขันครั้งนี้จะเริ่มจากการแข่งขันทดสอบไหวพริบทางคณะกรรมการกลางขององค์เจ้ามหาชีวิตจะเป็นผู้จัดเตรียมโจทย์และส่งให้กับผู้ร่วมการแข่งขันก่อน1 วันพะยะค่ะส่วนการแข่งขันลำดับที่2คือการแข่งขันยิงธนู ขอประธานอนุญาตฝ่าบาทกระหม่อมขอเสนอให้จัดการแข่งขันตามราชประเพณีเดิม ให้ผู้เข้าแข่งขันแข่งกันในป่า โดยใช้เทคโนโลยีของทวิตเมธาทำเป้า แล้วเชื่อมต่อให้เมื่อยิงเข้าเป้า คะแนนจะไปปรากฏขึ้นที่คณะกรรมการทันทีพะยะค่ะ กระหม่อมเห็นด้วยนะพะยะค่ะ น่าจะทำให้การแข่งขันดูสนุกยิ่งขึ้น ในเมื่อครั้งนี้เจ้าชายวสินทร์ไม่มีทายาทกระหม่อมเห็นว่าควรจะให้เจ้าชายวสินทร์จัดการเรื่องสนามแข่งที่มีนานครินทร์เพื่อความยุติธรรมด้วยพะยะค่ะ
ถ้าทุกคนเห็นด้วยเราก็ไม่ติดอะไร และการแข่งขันลำดับสุดท้ายคือการแข่งขันฟันดาบทายาทที่ได้รับการตัดสินเป็นผู้ชนะ จะส่งผลให้พระบิดาขึ้นครองราชย์ในลำดับต่อไป พักสักหน่อยไหมเพคะ ท่านหญิงท่านี้สบายมาก ไปต่อกันเถอะ ตารางซ้อมต่อไปของท่านหญิงคือยิงธนู เชิญทางนี้เพคะ เสด็จพ่อมีเรื่องอะไรเหรอเพคะ พ่อรู้รายละเอียดของการแข่งขันมาชัดเจนแล้ว เอาเป็นว่า พ่อได้หาโค้ชที่เหมาะสมไว้ให้ลูกแล้ว พรุ่งนี้ลูกซ้อมกับโค้ชใหม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้นเหรอเพคะ ไม่ต้องถามให้มันมากเรื่องได้ไหมทำตามที่พ่อบอกแล้วกัน ทำไมต้องเปลี่ยนนิวโค้ชคะ มิราอาจจะเป็นคนที่ช่วยฝึกซ้อมได้ดี แต่มิราเองก็ไม่ได้เก่งและรอบรู้ไปซะทุกเรื่อง การที่เรามีโค้ชที่ดีเนี่ยจะช่วยให้ทวิตเมธาของเราได้รับชัยชนะ พ่อหาสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้ลูกแล้ว ไม่จริง เพราะมิลาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเพคะ ใช่ นี่ถ้าสองตระกูลเขารู้ว่าคนฝึกสอนลูกนี่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาไม่ยิ่งเยาะเย้ยและดูถูกเราเหรอ ลูกมี2 ช้อยส์ให้เสด็จพ่อ 1. ให้ลูกซ้อมต่อกับมิลา หรือ 2. ให้ลูกถอนตัวจากการแข่งในครั้งนี้ไปเลย ทำไมลูกไม่ฟังพ่อบ้างนะ ถ้าเสด็จพ่อไม่มีอะไรแล้ว หญิงขอตัวไปซ้อมก่อนนะเพคะ คือ เอาเรื่อง ตามเรามา ฉันงงกับประเทศนี้มากเลย ผู้หญิงโดนดูถูกเพราะเป็นพิตาธิปไตย แต่ความเป็น LGBT ผู้ชายคบกันคบได้ เนี่ยเป็นเรื่องหนึงที่ติดมากๆเลยในระบบของการแบบปกติมันจะไม่เกิดขึ้นเลยแบบนี้ไง ถ้าคบก็แบบแอบคบแบบเล่นสวัสดอาจจะทำได้ แต่ถ้าคบแบบเปิดเผยเลยอาจจะยากนิดนึงก็ได้มันเป็นไงก็ได้เหมือนแบบกรีกโบราณอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนท่านจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ เกี่ยวกับหลานเอวาอย่างนั้นเหรอ เราจนปัญญากับเรื่องนี้แล้ว ถ้าไม่เป็นการละลาบละล้วงจนเกินไป ขอถามได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลำพังเรามีทายาทเป็นผู้หญิงมันก็ลำบากใจอยู่แล้ว นี่ยังมีโค้ชเป็นผู้หญิงอีก เราเกรงว่าถ้าใครรู้เข้า อาจจะดูถูกเอาได้ว่าไม่เหมาะสม ถ้าอย่างนั้นท่านก็อย่าเพิ่งหนักใจไปเลย เจ้าชายชนะ การมีโค้ชเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้าทั้งสองสามารถที่จะฝึกซ้อมแล้วเข้ากันได้ด้วยดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโค้ชมิราเนี่ยก็มีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน การที่จะหาโค้ชได้ลงตัวแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ท่านหญิงเพคะ หม่อมฉันไม่อยากให้ท่านหญิงมีปัญหากับเจ้าชายชนา เธอเป็นคนของฉัน ไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องฟังแค่ฉันก็พอ แต่ว่าคำสั่ง ถ้าท่านพ่ออยากให้เราลงแข่ง ก็ต้องมีโค้ชอยู่ต่อ เราจะซ้อมต่อแล้ว
เราอยากพักแล้วว่า ขออภัยนะกระหม่อม โอ้ยทำไมต้องบังคับกันขนาดนี้ด้วยเนี่ย เหลือเวลาอีกไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วนะพี่ค่ะ ตารางแน่นมาก แต่สมองแล้วมันจะรับไม่ไหวแล้ว ได้ งั้น กระหม่อมไปตามคุณชรันมาดีไหมพี่ค่ะ มันรู้ทันนะคะ คุณชาครี ก็ สมองจะได้โลดแล่น งั้นเราก็คงจะพอรับได้อีกนิดนึง ได้ยินชื่อคุณชรันไม่ได้กระหม่อมไปตามคุณชรันให้ก็ได้ ถ้าหากว่าฟาบาทอ่านต่อยสัก2-3 หน้า อย่ามาต่อรองกับเราชาครี ไปก็ได้ คุณชลันจะดุกว่าหรือเปล่าเพราะต้องทำตามตาราง เราดีใจนะที่รามินตั้งใจฝึกซ้อมทักษะได้ดีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคงจะเป็นเพราะว่ามีเพทายให้กำลังใจอยู่ข้างๆแล้ว รู้หน้าที่ตัวเองแบบนี้ จะได้ไม่ต้องถูกทำโทษไง สารเพทาย พี่ช่วย ใกล้แข่งเข้ามาทุกทีแล้ว พี่อยากให้นินโฟกัสให้ได้มากกว่านี้ นินเหนื่อยอ่ะ เอาหัววางชั้นแบตหน่อย เหนื่อยแบบแค่เอาหมอนมารองหัวก็หลับได้เลยอ่ะ เพื่อบ่นเหนื่อยฉันอยากจะรู้นะ การแข่งครั้งนี้ มันอยู่พี่ชรันจะเหนื่อยหรือเปล่า ผู้ตระกูลมีทายาทเป็นเดิมพัน ถ้าอยากครองบัลลังก์ก็ต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่าง แล้วถ้านินอยากได้อย่างอื่นก่อนบัลลังก์ เนี่ยเรื่องเนี้ยนินไม่เหนื่อยเลยเรื่องเนี้ย อันนั้นก็ด้วย ก็ต้องมีแลกอะไรบางอย่างมาเหมือนกัน เอาตกใจนึกว่าคณิน ไม่เก่งอย่างแฮนูหรอ น่าจะเป็นสิ่งที่เขาเก่งที่สุดไม่ใช่หรอ โอ๊ย ท่านหญิง เจ็บมากไหมเพคะ ทุ่มเทกำลังกายแค่ไหน แต่
แต่ถ้าไม่รู้จักพักก็เป็นการทำร้ายตัวเอง หม่อมฉันไม่เคยเห็นท่านหญิงเป็นแบบนี้มาก่อน ท่านหญิงพักบ้างเถอะนะเพคะ อยากพิสูจน์ให้พ่อเห็นไงว่าเราทำได้แม้เป็นลูกสาวมันก็จะกดดันตัวเองมากดื่มเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวก็ซ้อมไม่ไหวเอานะเพคะ เธอบอกให้ฉันพักไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันก็มากไปหน่อยนะเพคะ เธอไม่เข้าใจฉันหรอก เรื่องเพศสภาพนี่ไม่น่าเกี่ยวข้องกับการแข่งขันหรือเปล่า เราคิดว่าที่ท่านพ่อโปรเทคเราเพราะท่านเข้าใจ แต่สุดท้า แต่ ยไม่ ที่ไหน เข้าใจ ได้ ท่านโปรเทคศักดิ์ศรีตัวเองต่างหากทำไมเราต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงด้วยอะ ไม่มีใครเข้าใจคนอื่นได้100%หรอกนะเพคะ มีแต่ตัวเราเองที่จะเข้าใจตัวเองได้ดีที่สุด ท่านหญิงเลือกเกิดไม่ได้ แต่สามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้นะเพคะ ว่ารูปสวยขึ้นนะเนี่ย โอ้ยสะอบอุ่นอะไรอย่างนั้นนะโอ้ย ฉันไม่เคยจะลืมเลยสักตอนเปลวไฟในยามฝนพรำปรีเราคงจะไม่ได้เคียงคู่กัน เพลงพออีกแล้ว สวรรค์จงโดนบันดาลแค่นี้ สวยมากครับโอ้โหพิงหัวสวยมากเอามือเท้าหัวสวยมาก เรียนมีเรื่องนี้ที่อังกฤษนะครับบังเอิญเห็นอยู่บนชั้นก็เลยหยิบมาก็พอเข้าใจนะว่าเป็นเพราะ4 ตระกูลร่วมมือกันเลยได้เอกราชกลับมา แต่พอดินได้มาอยู่ที่เนี่ยพอได้มาเจอราชวงศ์จริงๆดินก็ยิ่งไม่ค่อยอยากเชื่อว่าเจ้าชายผู้ชงพิสุทธิ์เนี่ยนะจะยอมสละอำนาจแล้วก็จัดให้มีราชประเพณีขึ้นไปชิงบัลลังก์ ไม่แปลกใจที่จะรู้สึกว่าจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ มันไม่เข้ากับรอยต่ออื่น เพราะประวัติศาสตร์มันก็แล้วแต่คนบันทึก จริง ถึงจะเขียนขึ้นจากหลักฐาน แต่สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่เขียนขึ้นอยู่ดี ประวัติศาสตร์กระแสหลักบอกไว้อย่างที่นินเข้าใจ บางฉบับก็บอกไว้ว่าผู้ชมพิสุทธิ์นั้น ไม่ต้องการจะแบ่งอำนาจให้ใครทั้งนั้น
ก็มีอำนาจอยู่ในมือใครจะอยากแบ่งให้คนอื่น แต่พอสุดท้ายเขาจะแพ้สงคราม ก็เลยพยายามเจรจากับตระกูลอื่นๆ จนได้ข้อสรุปว่าต้องช่วยกันเอาชนะ และจากนั้นก็จะจัดพิธีแข่งขันราชประเพณีฟันดาบขึ้น เมื่อไหร่อ่ะ ซิกแพคพี่เขาแน่นหรือเปล่านะ แต่ก่อนก็หายเหนื่อยแหละ ข่าวเกี่ยวกับเมืองนะ เราเห็นปัญหาแล้ว ตอนนี้เราคิดว่าในภาวะฉุกเฉินแบบเนี้ยคงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เราจะหาทางช่วยให้ได้ ว่าจะลดค่าฝุ่นอย่างไรได้บ้าง มีทั้งฟีดแบ็กที่ดีและไม่ดีต่อเจ้าชายนะ คุณอาจจะจำไม่ได้นะ เพราะตอนนั้นคุณยังเด็กอยู่ แต่ผมจำเรื่องนั้นได้ไม่เคยลืม มึงโอเคไหมวะ โอเค ความจริงก็คือความจริง หวังว่าคุณจะแยกแยะเรื่องราวในอดีตได้นะ ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ผมรู้ครับ ขอบคุณที่พูดความจริงกับผม โอเค ประเด็นเรื่องนี้แน่เลย เอาไว้เดี๋ยวเราคุยกันครับ ที่แม่เขาตายเพราะอะไรแล้ว อ แม่ ย่าคิดมากนะเว้ยรัน แค่นี้ก่อนนะ ประเด็นที่แม่เขาตายเพราะอะไรก็เลยแบบปกป้องคณินหรือเปล่าเลยตายอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าโทษคณินเลยอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะมาละฉากนี้ละรู้สึกขนลุกอากาศเย็นแหละ นินเหรอ นินเหรอคุมไปพาขนหนูพาคุมชุดมาด้วย ตายแล้ว เครื่องวัดความดันจ้าพร้อมนะเครื่องวัดความดัน มีอะไรหรือเปล่า เลือดอยู่ไหนเลือดพร้อมโอเค ได้เล่นแล้วครับ ดึกมากแล้ว มาพี่ทำไม ก็คิดถึงนะสิ ดูชุดสิคิดถึงไหมล่ะคิดถึงหนุ่มแว่น คือนินอยากให้ที่นันวาดรูปนินให้ครับ เธอจะมาแจ็คกับโรส พี่ว่านินรีบนอนดีกว่าไหม นอนก็ได้ แต่จะนอนที่นี่นะ นินเครียดอ่ะ อยากหาอะไรผ่อนคลายท แค่เอาหัวลงหมอนก็หลับแล้ว ครับ น้องนินน้องนินบอกแล้วไม่มีแรงไม่ใช่หรอ เฮ้ย น้องนิน นินบอกมันไม่มีแรงนินเหนื่อยมากนินเอาหัวก้มลงหมอนก็หลับแล้ว อะไรอ่ะนินทำไมอย่างนี้มีแรงเชียว ำมีใครเคยบอกไหมว่าตอนพี่รันทำตัวสบายๆน่ารักกว่าตอนเครียดๆนี้ เขาใส่แว่นแหละฉันว่า นินไม่แกล้งแล้ว
แต่ที่ผมก็อยากให้วาดรูปนิมนะนิมพูดจริงนะ อย่าบอกว่าปลดผ้าออก อย่าบอกว่าปลดผ้าออกต้องให้ตั้งใจเลยว่าจะปลดผ้าออกเป็นอะไรทำเป็นแจ็คกับโรสเหรองั้นนั่งเป็นแบบให้พี่วาดตรงนี้ เลิศมันจะวาดเสร็จไหมเดี๋ยวจะรู้จริงๆ มันจะวาดจบไหม แบบนี้ได้ไหม โอ้ยสวยมากลูก นี่มัน I'm Rose แจ็คดอสันมากโอ้ตายว่าไม่เสร็จหรอกฉันว่าโอ้ยนี่น่ารักเนาะใส่แว่นคิ้วสเก็ตอยู่อ่ะน้องนินจะยั่วอะไรเพิ่มหรือเปล่า นินอยากให้พี่วาดสีหน้านินอารมณ์แบบไหนครับ คนรักกัน in love อ่ะ นินอยากได้สีหน้าของคนที่กำลังมองคนรักอยู่ครับ คนมันข้างหลังหนักฉันว่าละมันต้องมีนะมันบ้าไม่จบหรอกแรงมันเหลือ มันไม่ได้หัวถึงหมอนแล้วรับจริง พี่รัน ขอเช็คผู้การพี่รันหน่อยสิ พี่ชอบนินหรือเปล่า มาถามอ่ะ ชอบเท่าที่นินชอบพี่ไหม สวยงามเลยในปัตตภีในเอมมาลีในอสวเทวทิน พี่ยังไม่ได้ลงสีนี้ เห็นไหมบอกแล้วต้องมียันเช็คผู้กัน แต่อันนี้ผู้กันใช่หรือเปล่านะลงสีที่ตัวเหรอ ผู้กันอันนี้เล็กไปหรือเปล่าต้องใช้ผู้กันใหญ่กว่านี้หรือเปล่าพี่รันเปลี่ยนผู้กันเร็ว ลงบนตัวนินเลยไหม นินเหนื่อยมากนินอยากต้องการความพักผ่อนโอ๊ยตายแล้วนินเธอมันร้ายอะเธอมันแรงอะไปปลุกความเสื่อมในตัวพี่รันอะนินด้วย เธอมันแบบโอ้โหยั่วยวนอันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์แรงเบอร์ต้นเบอร์ตองเอาตายฉันมาถอดเขาต้องเปลี่ยนผู้กันตายแล้ว
ดูหน้าตาแบบ เสร็จหนูแน่นอนวันนี้อย่างเงี้ยนินขอเช็คผู้กันหน่อยนะคะพี่รันวัดลำโพงตาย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 เก่งมากจริงเรื่องนี้ได้ขึ้นชื่อคู่นี้ขึ้นชื่อว่าแบบวับวับแวมแวมแต่แบบเหมือนไปสุดๆตาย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 ต้องมือปลดเชือกละเราต้องเช็คผู้กันอีกอันหนึ่งตายตายลงไปเขี่ยข้างล่างเธอตายแล้วตายแล้วคนคิดฉากนี้คิดยังไงเนี่ยคิดได้ใครคิดเช็คผู้กันเช็คผู้กันแล้วตาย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 จะเช็คผู้กันอะไรขนาดนั้นผู้กันใช้งานได้ดีไหมฮะโอ้ตาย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 โอ้ยตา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 ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยตายตายตายลงได้ไม่หมดนะฮะมันต้องตัดไว้บ้างนะฮะลงหมดนี้ YouTube บล็อกนะฮะสภาพนี้โอ้ตาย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 เซ็กซี่มากผู้กันพร้อมใช้งานหรือยังพูดอะไรเนี่ยผู้กันอะไรผู้กันใครพูดผู้กันอะไรหรอโอ้ยตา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 ยน้องเทวดาน้อยมากเดินไปเหมือนกินนารีกินนอนโอ้ยตายตายตายกลางห้องกันไปเลยโอ้แล้วเดินแบบเปิดมาเลยนะหุ่นพิซีโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วฮอตเนิร์ดนะถอดแว่นแล้วนะไม่ใช่ผู้กันนะจ๊ะข้างล่างคือไม้แปรงทาสีตายโอ้โหใครจะคิดว่าซีนูนิวเบอร์นี้อ่ะโอ้ยตาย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 คู่นี้เขาชอบแบบไล่จากขาขึ้นบนตลอดเลยนะคู่นี้โอ้ยตายโอ้ยตายโอเคไม่เห็นเขียนเธอมันบังภาพเพื่อนบัง
เขาเอาผ้าคลุมตัวเองไว้ก่อนไม่ป้องกันเลยนะหลายครั้งแล้วนะคู่เนี้ยเชื่อมั่นว่าเซฟเพราะเป็นองครักษ์ก็ต้องเซฟอยู่แล้วโอ้ขึ้นมาเขายี่ต่อโอ้ไม่ไหวแล้วสากกระปุกไม่พอแล้วยั่วมากอ่ะโอ้ยตายแล้วกล้องคือต้องถ่ายกี่มุมเนี่ยกล้องต้องหมุนกี่รอบเธอมุมมันสวยมากนี่ถ่ายกันกี่รอบโอ้ยตายและเทียนเทินตรงนั้นคือไม่ไหม้กันสมุดหนังสือไปหมดแล้วเหรอตรงนั้นนะเทียนปลอมจะเป็นเทียนปลอมโอ้ยตายโอ้ยเทียนจริงเนาะเทียนไหม้หนังสือได้นะตรงนั้นนะโอ้ยมันอยู่ในความฝันโอ้ยเธอท่านี้ตายแล้วเดี๋ยวเขาถ่ายแค่แบบมุมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเขาทำอะไรกันน่ะเราไม่ต้องเปิดส่งแจ้งอะไรอ่ะไม่ไหวละอะไรจบงานนี้โอ้ยกู๊ดบอยเด็กดีไม่ดื้อนะโอเคจบโอเคเขี่ยนมอุ๊ยไม่ใช่เขี่ยนมอุ๊ยพูดอะไรเขี่ยอกพี่เขาเล่นทั้งคืนตายมากกว่านี้ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วล่ะเลือดต้องเติมเลือดแล้วล่ะตื่นในที่สุดก็เดินทางมาถึงการแข่งราชประเพณีในรอบแรกแล้วครับ เราเชื่อว่าเมื่อจบการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบคณินจะนำบัลลังก์มาให้ทารินได้ ไม่ต้องตื่นเต้นตอบไปตามที่เรียนมาก็พอครับ ลูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ มันเสี่ยงนะพะยะค่ะฉันไม่สนเข้าใจไหม เราขอประกาศให้เริ่มการแข่งขันราชประเพณีเอมารีณบัดนี้ ผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดได้โอเคอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นการแข่งอันแรกเนาะคือการแข่งตอบคำถามก่อนน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับไม่แน่ว่าคำถามอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นควันจากอาสวัตทิวทินก็ได้เพราะมันต้องการคะแนนโหวตเนาะก็อาจจะทำให้ถ้าอาสวัตทิวทินตอบแล้วดูไม่ดีอาจจะได้คะแนนโหวตน้อยก็ได้ก็เป็นวิธีกำจัดคู่แข่งนะฮะต้องรอดูว่าใช่คำถามแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่อาสวัตทิวทินหมดเลยนะฮะเรื่องของเกี่ยวกับคำถามที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเมืองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ EP นี้เธอโอ้ยคิดว่าฉากไหนเลิศกว่าระหว่างฉากก่อนหน้านั้นที่มีอะไรกันครั้งแรกกับฉาก EP นี้ก็เลิศทั้งคู่แต่เลิศคนละแบบอ่ะเขาบอกว่า EP นี้จะยิ่งกว่ามันจะยิ่งกว่าในแบบไหนอันนั้นน่ะยิ่งกว่าเพราะนั้นไม่คิดมาก่อนว่าจะถอดอะไรขนาดนั้นแต่นี่มันเตรียมตัวมาแล้วระดับหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าโอเคเหมือนเราพรีแพลนมาแล้วว่าเราเจออะไรบ้างแต่ก็ดีอยู่ดีงานภาพสวยมากคืออึ้งที่เขาถ่ายเลิฟซีนกันแบบยังไงเธอหมุนกล้องเป็นวงกลมหูหมุนกล้องไงก่อนเซ็ตกล้องไงก่อนคือเก่งมากมันต้องถ่ายกันกี่รอบกี่ฉากเธอน้องยืนอยู่นั้นเปลือยกันกี่รอบ
รู้เลยว่าแบบตั้งใจมากทำออกมาดีมากพยายามมากสุดๆแล้วแบบพยายามจะทำดีไซน์ให้มันแบบแตกต่างไปจากเดิมมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะชอบความที่เหมือนเธอแบบห้องศิลปะเดินมาแล้วก็เยอะๆใช้ผู้กันปาดแล้วจิ้มลงไปข้างล่างไปเขี่ยผู้กันล่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรฟิลอย่างนั้นคือแบบเฮ้ยหายใจหายคอไม่ทั่วท้องเอามาผู้กันมาป้ายนู่นป้ายนี่ป้ายน้องอกหน้าอกอะไรอย่างงี้คิดได้คนคิดซีนนี่เก่งเนาะใครเป็นคนคิดฉันอยากรู้มากเลยแล้วก็มีความแบบไล่อยู่ที่พื้นนะครับไล่จากเท้าลงไปถึงข้างล่างมีความมานั่งอยู่ข้างบนนะคะเราคือเสร็จลุกขึ้นไปบนเก้าอี้ต่อหันหลังให้อีกนะครับผมเป็นท่านู้นท่านี้คือแบบครบทุกท่าดูปุ๊บดูรู้เลยว่าท่าไหนบ้างคือลีลาไม่รู้จะเป็นลีลาพี่ชรันดีหรือเป็นลีลาของคณินเหมือนจะลีลาดีเนาะมันไม่เบาจริงๆบอกว่าเหนื่อยบ่นว่าเหนื่อยบอกว่าเจ้าหัวถึงหมอนแล้วจะนอนเลยนี่เหนื่อยกี่โมงฉันว่าแล้วเหนื่อยกี่โมงที่อย่างเงี้ยมีแรงเลยอ่ะน้องเหนื่อยมากเลยน้องเครียดน้องอยากสบายใจพี่ชรันก็เลยผ่อนคลายให้โอเคอ่ะอันนี้จบไปละความว้าหวานนะครับเราพูดประเด็นที่มันจริงจังกันบ้างประเด็นจริงจังจะมี2ประเด็นนะครับผม3ประเด็นประเด็นหนึ่งคือทัดดนัยตัดสินใจที่จะเลือกที่จะแบบไม่ให้ตัวของคณินเห็นตอนนี้คณินรู้แล้วว่าทัดดนัยนะครับผมกลับมาละรู้แล้วว่ารอดชีวิตแต่รู้ว่าการเจอกันไม่ได้เพราะอะไรมันมีเหตุผลอยู่เนื่องจากว่าทัดดนัยเนี่ยเหมือนกับจะทำให้ตัวของคณินเสียสมาธิด้วยแล้วก็การไปเจอตอนเนี้ยมันก็ไม่เป็นความปลื้มปิติของเจ้ามหาชีวิตแน่นอนทัดดนัยโผล่ตัวมาตอนนี้เนาะมันก็อาจทำให้รู้สึกว่าไม่โอเคก็เลยต้องซ่อนตัวไปก่อนนะครับผมเช่นเดียวกันเจ้ามหาชีวิตเนี่ยก็จะมาสั่งคุมนะครับผมรู้แหละว่าตัวของชรันกำลังยุ่งยากเกี่ยวกับทัดดนัยอยู่เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งเยอะมีการเตือนกันเกิดขึ้นนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งทัดดนัยมีการคุยกับตัวของชรันในช่วงท้าย EP ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าหวานอะไรเมื่อกี้ขึ้นมาซึ่งตรงนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ณวันนั้นว่าแม่ของชรันตายได้ยังไงให้ทัดดนัยเล่าให้ฟังนะฮะทัดดนัยคงจะเล่าความจริงให้ฟังว่าอย่าไปถือโทษโกรธตัวของคณินเลยเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดมาก่อนเหมือนที่แอมคิดก็ได้ว่าที่แม่เขาเสียเพราะเขาปกป้องคณินหรือเปล่าแม่เขาต้องมาตายในเหตุการณ์นั้นแต่ทัดดนัยจะเล่าความจริงว่าวันนั้นมันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาคิดก็ได้นะเลยอย่าโทษตัวคณินเขาวันนั้นเขาก็เป็นเด็กแบบเบาะไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันโอเคก็อันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งก็ได้ที่พี่แอมคิดไว้นะโอเคอีกเรื่องหนึ่งคือบ้านของทวิตเมธานะครับผมนั่นก็คือลูกสาวอันนี้จะงงกับตระกูลความเป็นเอมารีนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็คือแบบเขาค่อนข้างจะปิดตาที่เป็นอะไรที่สูงมากคือไม่เอาผู้หญิงเลยมองผู้หญิงมันแบบโหโดนดูถูกโดนนู่นนี่นั่นเนาะผู้หญิงไม่โอเคพูดง่ายๆคือมีลูกสาวนี่แทบจะไม่โอเคเลยแต่แรกแต่ก็นั่นแหละก็เลยต้องเปลี่ยนโค้ดอยากจะเปลี่ยนโค้ดเป็นผู้ชายนะครับผมเพื่อรู้สึกว่าถ้าเป็นโค้ดผู้หญิงเนี่ยจะโดนดูถูกมันมีความที่เหมือนแบบปิดตาที่เป็นอะไรสูงแล้วไม่ชอบผู้หญิงกดผู้หญิงไว้แต่ก็งงกับความที่มันมีความปล่อยให้มีความสัมพันธ์แบบชายได้แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันปล่อยแบบจงแจ้งได้ไหมนะหรือเปิดเผยได้ไหมนะหรือว่ามันแค่แบบปิดไว้ไม่ได้เปิดเผยเพราะถ้าปิดไว้ไม่ได้เปิดเผยเนี่ยมันจะมีคอนเซ็ปต์คล้ายๆของกรีกโบราณที่เหมือนความเป็นปิดตาที่เป็นอะไรสูงมากที่อาจารย์จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ลูกศิษย์ผ่านการมีเพศสัมพันธ์กันแล้วพอลูกศิษย์โตแล้วก็จะไม่มีอะไรกันแล้วนะจะมีเป็นคนแก่กับเด็กๆคนแก่กับวัยรุ่นอะไรแบบนี้ที่มีการถ่ายทอดกันผ่านการมีเพศสัมพันธ์ของชายเป็นเรื่องปกติแต่ก็ผู้หญิงจะอยู่อีกระดับหนึ่งคือผู้หญิงจะเป็นเรื่องของแบบมองว่าเป็นผู้หญิงต้องอยู่แบบบ้านเป็นแบบปิดตาผู้ชายขั้นสูงเลยในสมัยกรีกโบราณก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็เข้าใจได้นะครับผมว่าแต่เอมารีจะมีความแบบนั้นหรือเปล่าแต่มันก็ในยุคนี้แล้วเนาะพศนี้ก็เลยงงว่ามันยังมีความแบบงงอยู่คือในยุคสมัยเนี้ยการแบบว่าความเหยียดเพศหรือความแบ่งแยกชนชั้นของเพศเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ไม่เอาผู้หญิงหรือผู้หญิงดูนนกดกว่าในสมของผู้ชายเป็นใหญ่เนี่ยก็จะไม่เอาเกย์ด้วยเหมือนกันเพราะมันคือความที่เป็นเกย์มันคือผู้ชายที่มีจริตของความเป็นผู้หญิงหรือจริตตุ้งติ้งซึ่งมันต้องถูกมองแย่กว่าเดิมอีกถูกปะแต่อันนี้จะรู้สึกว่ามันจะมีความงงนิดนึงว่าตกลงวัฒนธรรมของประเทศนี้มันเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยด้วยความเป็นซีรีส์วายเนาะมันจะให้แบบไม่ชอบผู้หญิงแล้วถ้าเป็นซีรีส์วายมันก็เลยเหมือนกับแบบมีความแบบอีหลักอีเหลือกกันอยู่ในความเป็นแบบพอยต์ของประเทศนี้อันนี้พี่อาจจะตั้งคำถามไปนะแต่จริงๆเพราะเรื่องมันยังไม่ได้เปิดเผยหรือเล่าแบบเต็มที่เหมือนกันเพราะความสัมพันธ์ของชรันกับคณินทุกคนรู้หมดตอนนี้ปู่ก็รู้ใครๆก็รู้ทุกคนรู้แต่ก็ให้มันเกิดขึ้นแบบเป็นเรื่องปกติได้แล้วก็เหมือนกับทุกคนคงพูดกันทั้งเมืองแล้วอ่ะมันมีข่าวออกด้วยอ่ะถูกปะมันก็ดูเป็นเรื่องปกติมากเลยแต่กับผู้หญิงกับถูกมองแบบโดนดูกดเอาไว้มากกว่าอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ประเด็นหนึ่งนะครับผมโอเคอ่ะอีกประเด็นหนึ่งสุดท้ายคือเรื่องการเมืองโอ้โห EP นี้พูดถึงการเมืองอย่างจริงจังแล้วก็เรื่องของการเรียกร้องสิทธิ์โดยใช้จุดชนวนนั่นคือเรื่องของฝุ่นค่าฝุ่นควันจริงๆก็เป็นปัญหาของสังคมไทยเหมือนกันนะที่มีเรื่องของฝุ่นควันก็เคยเป็นปัญหาของหลายๆประเทศมาก่อนที่เขาแก้ปัญหาเรื่องนี้กันชอบการเถียงของทัดดนัยกับเวทิตว่าที่เปรียบเทียบประชาชนทั่วไปกับปลาใหญ่ก็คือเจ้ามหาชีวิตนั่นแหละ
ว่าการที่เราจะเปิดเผยความจริงการที่เราจะเปิดโปงอะไรบางอย่างการที่จะเอาอะไรไปงัดกับเจ้าหมาชีวิตแต่ฝั่งนั้นเป็นปลาใหญ่เนาะเหมือนคุณตกปลาปลาใหญ่ไปอาจจะพาคุณตกทะเลก็ได้คุณอาจจะเป็นอันตรายก็ได้เพราะคุณเอาเขาขึ้นมาไม่ได้คุณชนะเขาไม่ได้นะแต่เวทีก็บอกว่าแต่ถ้าปลาเล็กรวมตัวกันกินปลาใหญ่ก็ชนะเหมือนกันนะคือมองคนละมุมซึ่งมุมเนี่ยมันอยู่ในพอยต์เดียวกับของตอนที่ปู่ทะเลาะกับตัวของคณินเหมือนกันที่คณินบอกว่าคณินจะรีบชนะให้ได้เลยเพื่อจะให้คุณพ่อของเขาทารินขึ้นเป็นกษัตริย์เขาจะได้เข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงสักทีเพราะเขาอยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงมากๆส่วนของคุณปู่เนี่ยก็คือคอนเซอร์เวทีฟสุดๆหัวอนุรักษ์นิยมสมัยเก่าก็คือฉันเป็นคนที่คิดทุกอย่างมันต้องดำเนินไปอย่างช้าๆทุกอย่างมันมีวิธีการของมันต้องเทคไทม์ในการแก้ปัญหาไม่ใช่จะแก้วันนี้ได้แต่ของคณินคือวันนี้ต้องแก้ได้แล้วแก้ไปทีละเปาะสิ learning by doing แก้ไปทีละแก้ทำได้อะไรก่อนก็ทำแล้วค่อยแก้ไปทีละเปาะคิดคนละแบบกันนะฮะก็เข้าใจเนาะมันคือคนละเจเนอเรชันถ้าเราไปถามรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยเขาก็ต้องรู้รอบครอบก่อนสิ่งที่ไม่รู้ก็ไม่กล้าทำอะไรแบบต้องรู้ทุกอย่างก่อนถึงจะกล้าลงมือทำอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันก็เป็นเขาเรียกว่าหัวอนุรักษ์นิยมแต่คนที่เป็นหัวสมัยใหม่คือเราต้องรอผิดเราถูกดูก่อนสิถ้ามันผิดเดี๋ยวก็แก้ใหม่ได้เราจะลองหรือเปล่าแต่คือความสมัยใหม่มันคือการยืนอยู่บนพื้นฐานที่กล้าที่จะเสี่ยงแต่คนสมัยเก่าเขาไม่ได้กล้าที่จะเสี่ยงแบบนั้นมันก็จะเหมือนมีความรู้สึกต้องรอบคอบก่อนมันเลยทำให้อย่างเดินช้าไม่เป็นไปตามที่ไม่เป็นไปตามความไวที่โลกมันเปลี่ยนหรือกระแสของโลกมันเปลี่ยนไปรวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆด้วยมันก็ไม่ได้ไวแบบนั้นซึ่งคณินรู้สึกว่าแบบนี้ไม่โอเคมันเหมือนกดขี่ประชาชนหรือเอาเปรียบประชาชนอยู่เราก็ควรจะแก้แบบอะไรแก้ได้ก็แก้ก่อนนะฮะมันเลยเป็นความคิดที่ขัดแย้งกันซึ่งถามว่าแบบไหนถูกไม่มีแบบไหนถูกนะครับแต่แบบที่ถูกที่สุดคือแบบบาลานซ์ของสองฝั่งให้มันอยู่สมดุลถึงจะถูกที่สุดการที่คุณสุดโต่งมากเกินไปอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมากเกินไปอยากแก้ทุกอย่างมากเกินไปการที่คุณแก้ทุกอย่างพร้อมกันระบบอาจจะล่มก็ได้ระบบอาจจะพังก็ได้นะครับผมการที่คุณทำทุกอย่างแบบเร็วจนเกินไปมันอาจจะไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงก็ได้มันอาจจะไม่พร้อมรับในสิ่งนั้นก็ได้ถ้าคุณมองความเสี่ยงไว้ไม่ดีพอแต่ถ้าคุณช้าจนเกินไปคุณเสี่ยงคุณแบบกลัวความเสี่ยงมากจนเกินไปคุณไม่กล้าเปลี่ยนอะไรหรือคุณห่วงอำนาจมากจนเกินไปหรือคุณคิดว่าฉันเป็นเจ้ามหาชีวิตฉันเป็นเจ้าอำนาจของประเทศนี้ฉันเป็นคนตัดสินใจให้ประเทศนี้ทุกคนต้องฟังฉันคือมองอำนาจเป็นใหญ่มองแต่ power ของตัวเองไม่ได้มองเห็นหัวของคนอื่นถามว่ามันก็ไม่ถูกเหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะล่มสลายได้ในไม่ช้าเหมือนกันในประวัติศาสตร์โลกมันล่มสลายมาแล้วหลายที่หลายทางนะครับผมเพราะสุดท้ายเสียงประชาชนก็ใหญ่ที่สุดอยู่ดีเรื่องนี้พยายามจะบอกให้ว่าเสียงประชาชนใหญ่ที่สุดนะเมื่อเขารวมตัวกันซึ่งไม่ว่าคุณจะเรียกร้องอะไรก็ตามนะครับผมที่ประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศนานาที่เขารวมตัวกันประชาชนมาทวงเนี่ยเสียงประชาชนใหญ่สุดเสมอแต่ประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้เห็นโมเมนต์แบบนั้นมานานมากละนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่าการที่เรารักษาเสียงของตัวเองการที่ประชาชนร่วมกันเป่าประกาศหรือบอกเสียงอะไรออกไปมันเสียงมันไปถึงคนเหล่านั้นอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ไปถึงการรวมตัวกันหรือการพูดการที่แสดงออกของความคิดถ้าทุกคนพร้อมใจกันเป็นเรื่องเดียวกันยังไงก็ใหญ่กว่าเสียงของคนที่อยู่ข้างบนอยู่แล้วแต่นั่นแหละมันก็อาจจะเป็นแค่อุดมคติเพราะบางครั้งการที่เราทำลงไปมันไม่ทุกคนไม่ได้คิดเหมือนกันหมดมันก็มีความคิดต่างกันอยู่ข้างล่างในระดับของคนด้วยอย่างเช่นฉากของการแห่โคมเนาะคนแห่โคมเพราะว่าคิดว่านี่มันเป็นประเพณีนะจะมาขวางเลยตอนนี้คนเขาไม่ได้สนใจเรื่องฝุ่นพิษแบบนั้นกับไอ้กลุ่มนึงที่เป็นวัยรุ่นที่สนใจเรื่องฝุ่นพิษแล้วก็ตีกันให้เห็นถึงวัยผู้ใหญ่กับวัยรุ่นเห็นปะคนนึงต้องการเก็บขนบธรรมเนียมประเพณีไว้คนนึงต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเรียกร้องอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีความละไม้คล้ายกับการเมืองหลายๆประเทศแหละครับรวมถึงบ้านเราด้วยที่คนนึงต้องการเก็บสิ่งนึงอีกคนนึงต้องการเปลี่ยนสิ่งนึงแล้วก็เกิดการทะเลาะกันนะจริงๆมันคือต้องหาจุดตรงกลางที่มันพอดีกันนะฮะพอมันเป็นแบบนี้แหละคนข้างบนเขาก็เลยลอยตัวโดยปล่อยให้ข้างล่างเขาตีกันไปเพราะข้างล่างยังขัดแย้งกันอยู่เลยไม่ได้เป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการสิ่งนี้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ทำให้คนข้างบนจะทำทุกอย่างโดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนข้างล่างจะคิดยังไงไม่ค่อยต่างการเมืองไทยแบบช่วงนี้เลยทำอะไรกันเหมือนกับไม่ได้สนใจคนข้างล่างเลยว่าเขาคิดยังไงหรือเขามองยังไงทำไปนั่นแหละเราว่าตัวนี้เป็นประเด็นที่มันละเอียดอ่อนมากและสิ่งที่คณินไปทำถามว่าในมุมของปู่มันผิดไหมมันผิดนะในมุมของพี่แขกก็มองว่ามันก็ผิดเกินไปที่คุณตัดสินใจเองว่าคุณจะแก้อะไรก่อน1 2 3 4เพื่อประชาชนเหมือนรับฟีดแบ็กมาเลยรีบแก้เลยโดยคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันมีผลย้อนหลังกลับมาหรือเปล่ามันอาจจะมองว่าเป็นกษัตริย์สร้างภาพก็ได้มันอาจจะถูกมองว่าคุณช่วยได้ตั้งนานแล้วไม่คุณไม่ช่วยมันมองได้หลายประเด็นมากถ้าคนเขาโกรธเราอยู่ครับมันมองได้มากมายการที่คุณตัดสินใจลงไปโดยคนที่ไม่รอบคอบแบบอาจจะโดนเสียงวิจารณ์ในทางลบก็ได้เหมือนที่ตอนที่คุณพ่อเขาเช็คเสียงวิจารณ์ลูกชายอยู่นะว่ามันก็มีทางลบเหมือนกันนะไม่ได้มีแค่แง่ดีอย่างเดียวการที่คณินลงไปอาจจะไม่ใช่พระเอกขี่ม้าขาวในสายตาคนบางคนก็ได้อาจจะกลายเป็นว่าถ้าคุณทำไม่ได้จริงมันอาจจะทำให้
เกิดความไม่เชื่อใจกันเกิดขึ้นอีกก็ได้ trust มันสร้างยากนะครับทุกที่ในโลกไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นใครอะ trust คือสิ่งสำคัญ trust ในตำแหน่งของคุณ trust ในตำแหน่งของระดับของคนที่สูงเบื้องบนทุกคนต้องมี trust หมดหรือเรียกว่าศรัทธาก็ได้อีกคำหนึ่งถ้าคุณขาดศรัทธาไปคุณขาด trust ไปคุณก็อยู่ไม่ได้สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเจ้ามหาชีวิตครับว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เจ้ามหาชีวิตทำหรือคิดว่ามันถูกต้องเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การที่คนกำลังขาดความศรัทธาหรือขาดความเชื่อมั่นในเจ้ามหาชีวิตต่อไปก็ได้ว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับพวกเขาได้จริงๆแล้วว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่ปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ปัญหาที่มันร้อนอยู่แบบเนี้ยแล้วยังมีการแข่งขันเพื่อจะชิงเจ้ามหาชีวิตอีกอะมาทำให้คนในประเทศอาจจะไม่ได้อินกับการชิงกษัตริย์นี้แล้วก็ได้แต่มันจะไปอินกับการที่ว่ากษัตริย์มัวแต่สนใจเรื่องของตัวเองโดยที่ลืมสนใจหรือเปล่าว่าประชาชนเป็นอยู่ยังไงเนี่ยแหละเขียนแบบขยี้ประเด็นนี้ได้อีกนะไม่รู้เขาจะขยี้หรือเปล่าต้องรอดูโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จุดได้เสียงทางทุก Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับใครไปเติมเลือดกันก่อนนะฮะไปหลับไปนอนตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆเลือดจะหมดตัวบ๊ายบาย